คนมาเล่นน้ำนะคะคลื่นแรงมากเลยจ้ะฟ้าก็มืดดๆเริ่มจะมืดแล้วนะทุกคนรองเท้ารอยไปแล้วมืดดำมากทะเลยิ่งใหญ่มากเขาคลื่นแรงก็สวยไปอีกแบบนะทุกคนฝั่งนู้นสว่างแต่ฝั่งเนี้ยมืดทะเลน้ำก็ตรงนั้นก็น้ำแบบสีคล้ำอ่ะน่ากลัวก็น่ากลัวสวยก็สวยสวยแบบน่ากลัวนะทุกคนเนาะมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ๊ะ
แต่ว่ามีคนเล่นน้ำอยู่นะเยอะเลย20 กว่าคนได้ด้าน20 กว่าคนได้ด้านขวามือค่ะไม่ใช่กล้าขายนะแบบนิดๆนะนิดๆนะกล้าขายออกไปทางนี้นิดเดียวทะเลอะไรเนี่ยนี่คุ้มเลยลื่นดูสิชารองเท้าป้าไปแล้วเมื่อกี้ป้าไปเอามาได้แล้วสนุกที่ว่าแบบว่าหนีคลื่นอะอารมณ์มันก็จะเปลี่ยนเลยค่ะคลื่นโตเล่นน้ำสนุกแล้วแบบเนี้ยโตขึ้นวันนี้อากาศมันเย็นหนาวเนี่ยลมแรงมากพอมาชมคลื่นทะเลใหญ่ๆท้องฟ้าที่น่ากลัวอ้าวไม่มากก็น้อยเนาะหนีนะมาถึงผาขาวเที่ยวทะเลกันเถอะนู่นตรงนู้นเดี๋ยวป้าชี้มันจะมีจุดชี้ตรงเลยเอา เล็งไม่ตรงแล้วจะมีอะไรไม่ใช่หรอกเรือก็ไม่ใช่หรอกฟ้าแลบบ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบายเสียงแอ้งฟ้าแลบแล้วบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมป้าขอบคุณจากใจจ้าขอบคุณจ้าบายจ้า